สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นฝาชีพลาสติกนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วทีเนี้ยจะนำมาทำประโยชน์ใช้สอยกันอีกนะครับทีนี้จะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้กันอีกโอเคครับติดตามชมนะครับจากฝาชีพลาสติกครับผม